สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เข้าสู่ในรายการของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติอีกครั้งนะคะถือว่าเป็นตอนที่2แล้วนะคะเพื่อที่เราจะได้มารู้ในเรื่องที่เรียกว่าหลายคนไม่เคยรู้เป็นเรื่องลึกนะคะและเบื้องหลังการทำงานของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเองที่ได้ทำงานหลายๆด้านที่หลายคนไม่เคยทราบมาก่อนนะคะดังนั้นวันนี้ก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะท่านชัดชัยบางช่วนนะคะท่านก็ให้เกียรติมาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งเพื่อได้มาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์ปัญหาความมั่นคงภายในประเทศของเรานะคะสวัสดีค่ะท่านครับสวัสดีครับค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะซึ่งครั้งที่แล้วเราได้พูดค้างกันไว้ถึงเรื่องของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเป็นโดยเฉพาะเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นประเด็นที่เรียกว่า hot issue มากในปัจจุบันนี้นอกเหนือจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ท่านได้กล่าวไปคราวที่แล้ววันนี้อยากจะมาเติมอีกนิดนึงนะคะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเข้ามาสู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มทุนสีเทานะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยดูมันเหมือนมีความผูกพันหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกันท่านวิเคราะห์เรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างคะครับก็เรียนว่ากลุ่มทุนสีเทาเนี่ยครับจริงๆแล้วก็เราเรียกกันว่ากลุ่มจีนเทานะเป็นคนจีนบางส่วนนะไม่ใช่คนจีนทั้งหมดนะครับคนจีนที่ทางการจีนเองก็เฝ้าติดตามที่จะนำตัวคนเหล่านี้กลับมาดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นกลุ่มที่เข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านแล้วก็เดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อไปขยายฐานอาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับแล้วก็เรื่องของการค้ามนุษย์ที่อยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยที่ผ่านมาเนี่ยคนเหล่านี้ก็เดินทางเข้าไปแล้วก็ไปขยายธุรกิจไปก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆแล้วก็ชักชวนหลอกผู้คนจากทั่วโลกเลยครับเข้าไปทำงานอ้างว่ามีรายได้สูงสุดท้ายก็ถูกหลอกให้ไปทำงานในสิ่งที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะเป็นแก๊งคอนเซนเตอร์เป็นสแกมเมอร์ทั้งหลายนะครับอย่างที่เราทราบกันตรงนี้เองเนี่ยทางประเทศทางเมียนมาเองทางกัมพูชาเองเนี่ยก็ไม่สามารถจะดำเนินการปราบปรามได้อย่างเต็มที่นะครับแต่บางช่วงเวลาเนี่ยก็มีความร่วมมือที่อย่างล่าสุดเนี่ยทางด้านเมียนมาก็มีการดำเนินการปราบปรามกลุ่มแก๊งอาชญากรรมดังกล่าวทำให้กลุ่มผู้คนที่ถูกหลอกไปเนี่ยเรียกว่าต้องหนีภัยหนีการปราบปรามดังกล่าวแล้วก็หนีภัยอันตรายหรือทำให้มีผู้คนเหล่านี้เข้ามาประเทศไทย2ระยะนะครับโดยเฉพาะด้านเมียนมาช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเข้ามาประมาณสัก10,000 กว่าคนในชั้นนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนจีนเป็นหลักนะครับทางการจีนเองก็มีการประสานที่จะขอรับตัวคนจีนเหล่านั้นกลับประเทศจีนก็มีการคัดกรองก็มีกลุ่มคนที่ทั้งที่ถูกหลอกไปอย่างที่เรียนไปนะครับอาจจะมีกลุ่มคนที่ตั้งใจไปทำงานก็มีนะครับปะปนกันไปทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ระบบคัดกรองโดยประเทศไทยก็เป็นฐานในการที่จะคัดกรองกลุ่มคนดังกล่าวแล้วก็ร่วมมือกับประเทศจีนและประเทศต่างๆเนี่ยเพื่อรับคนเหล่านั้นกลับประเทศนะครับตรงนี้เองก็ถือว่ามีคนออกมาจำนวนหนึ่งครับจากกลุ่มอาชญากรรมเหล่านั้นนะครับจากการปราบปรามของประเทศเพื่อนบ้านนะครับและล่าสุดเนี่ยครับทางด้านเมียนมาเองก็มีการปราบปรามอีกรอบหนึ่งก็มีคนหนีมาเช่นเดียวกันนะครับครั้งนี้แตกต่างครับก็กลายเป็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเดิมสมัยก่อนเป็นคนจีนเป็นส่วนใหญ่แต่ครั้งนี้เป็นคนอินเดียที่เข้ามาในจำนวนค่อนข้างมากครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย1,500 กว่าคนเป็นคนอินเดียมาเกือบ500 คนที่เหลือก็มีฟิลิปปินส์มีจีนมีเวียดนามนะครับที่เดินทางหนีภัยการปราบปรามตรงนั้นเข้ามาก็ประเทศไทยก็ทำหน้าที่ดูแลเรื่องของการคัดกรองเรื่องของมนุษยธรรมแล้วก็มีการประสานกับประเทศเหล่านั้นครับเพื่อให้ทั้งอินเดียและทั้งจีนเนี่ยเพื่อจะรับคนเหล่านั้นกลับไปก็ทราบล่าสุดว่าทางอินเดียเนี่ยเตรียมเครื่องบินที่จะมารับคนเหล่านี้กลับประเทศแล้วครับแต่ทั้งหมดเนี่ยเรียนว่าต้องผ่านระบบคัดกรองของประเทศไทยก่อนนะครับระบบคัดกรองที่ว่าเนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทางสมช.และก็ฝ่ายกองทัพฝ่ายจังหวัดในพื้นที่ครับที่ได้มีการกำหนดแนวทางแล้วก็มีการดำเนินการเรื่อยมาต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับระบบนี้ก็ยังใช้อยู่ในการที่จะตรวจสอบคัดกรองบุคคลส่วนไหนที่ถูกหลอกค้ามนุษย์ว่าเข้าเงื่อนไขตามกฎหมายค้ามนุษย์ส่วนไหนที่ตั้งใจไปก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้ก็มีกระบวนการจัดการนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนด้านกัมพูชาเนี่ยก็เป็นประเด็นอยู่ครับตรงนี้เองก็หลังจากที่มีการลงนามในข้อตกลงถ้อยแถลง Joint Declaration ในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการร่วมมือกันปราบปรามอาชญากรรม
ก็ขณะนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรากับทางกัมพูชาอยู่ระหว่างการประสานงาน ที่จะเข้าไปปฏิบัติการในการที่จะปราบปรามกลุ่มแก๊งเหล่านี้ครับให้หมดไปนะครับก็อยู่ในกระบวนการทำงาน ทั้งหมดนี้ก็น่าจะขับเคลื่อนได้ในช่วงเร็วๆนี้ครับที่จะน่าจะคลี่คลายมากขึ้นในอนาคตนะครับค่ะคราวนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีบางคนที่เป็นคนไทยเองนะคะก็จะถูกหลอกเข้าไปนะหรือว่าถูกเอาไปขาย เรามีแนวทางหรือว่าเรามีจุดเน้นหรือว่ามีในสิ่งที่อยากให้ประชาชนได้รับทราบในภัยเหล่านี้อย่างไรบ้างมีไหมคะมีการประชาสัมพันธ์หรือว่ามีการที่อยากจะให้ทางประชาชนที่ผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านอาจจะได้ตระหนักถึงเรื่องนี้มีไหมคะครับในฝ่ายความมั่นคงเองเนี่ยเรียนว่าก็เป็นหัวข้อที่เราถกกันครับว่าต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถป้องกันแล้วก็รู้ทันกับสิ่งที่เข้ามาหลอกลวงเข้ามาถึงตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นเรื่องที่ทางฝ่ายความมั่นคงให้ความสำคัญแล้วก็ได้มีการประสานขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ไปประชาสัมพันธ์ไปชี้แจงในรูปแบบต่างๆครับเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจแล้วก็รู้ทันกับสถานการณ์ครับก็เป็นเรื่องจำเป็นครับเพราะอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยเรื่องใหม่สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่อาจจะยังไม่เข้าใจถึงเรื่องเหล่านี้ครับมันมีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีที่มาที่ไปมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้การตรวจสอบความเป็นจริงความถูกต้องอันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ยมันยากมากในการที่จะตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ครับค่ะก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำนักงานเองกำลังให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการที่สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับคราวนี้มีนอกเหนือจากเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนในตอนนี้แต่ก็ยังมีเรื่องที่เรียกว่าเป็นปัญหาต่อเนื่องมาอย่างยาวนานแล้วก็สำนักงานเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดนั่นก็คือเรื่องของปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งล่าสุดก็จะเห็นว่าก็เริ่มมีการเหตุความรุนแรงกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในมุมมองของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติตอนนี้มองต่อเรื่องภาคใต้เป็นอย่างไรบ้างคะครับก็เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมายาวนานนะครับเป็นเรื่องที่มีเงื่อนไขสาเหตุที่รากเหง้าหลายประการที่จะต้องไปศึกษาอย่างละเอียดครับเพื่อให้เข้าใจสภาพปัญหาที่แท้จริงนะครับคือเรื่องนี้ครับใน3จังหวัดเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมพี่น้องในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะในเรื่องของเชื้อชาติวัฒนธรรมภาษาและก็ศาสนาครับที่มีความเป็นเฉพาะของตนเองอยู่นะครับจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็อยู่ร่วมกับคนไทยได้อย่างปกติสุขครับแต่ในช่วงหนึ่งครับมันก็มีหลายสาเหตุครับมีทั้งเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลในเชิงของประวัติศาสตร์เรื่องของหลักศาสนา ก็ทำให้พี่น้องบางส่วนเนี่ยมีความไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เกิดมีอุดมการณ์ที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในพื้นที่นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยสำคัญครับต้องยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐก็จะมีข้อผิดพลาดบางประการที่ไปกระทบต่อชีวิตของพี่น้องในพื้นที่นะครับเรื่องของการเรื่องปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างๆที่อาจจะทำให้พี่น้องไม่ได้รับความเป็นธรรมในอดีตนะครับซึ่งปัจจุบันพยายามได้มีการแก้ไขไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กระทบอยู่ในจิตใจของพี่น้องเหล่านั้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการส่งต่อผ่านรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆครับคราวนี้ในตรงนี้เองนะครับบางกลุ่มก็เห็นว่าการดำเนินการของภาครัฐเนี่ยไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนแปลงบางคนบางท่านบางกลุ่มก็มีอุดมการณ์ปรับเปลี่ยนในลักษณะที่ใช้ความรุนแรงมาเป็นเงื่อนไขต่อรองอันนี้ก็มีรูปแบบหนึ่งบางส่วนก็ขับเคลื่อนทางด้านการเมืองต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงก็สิ่งที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่คือการใช้ความรุนแรงกลุ่มที่มีอุดมการณ์แล้วก็ใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องมือในการต่อรองเนี่ยก็มีการก่อเหตุต่างๆอย่างที่ทราบกันก็ส่งผลกระทบต่อพี่น้องมุสลิมในพื้นที่เองแล้วก็คนทั่วไปนะฮะรวมทั้งสร้างบรรยากาศให้ในพื้นที่กลายเป็นพื้นที่ความขัดแย้งแล้วก็ทำให้เป็นข้อจำกัดในการที่จะพัฒนาด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นการแก้ปัญหาจังหวัดภาคใต้เนี่ยต้องเข้าใจปัญหารากเหง้าในเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับประกอบกับพี่น้องเองหลายส่วนเนี่ยก็ยังขาดโอกาสในเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างที่เรียนไปว่ามันมีเหตุการณ์ความรุนแรงการพัฒนาเศรษฐกิจรายได้ของพี่น้องเนี่ยก็อย่างเมื่อเทียบกับภาคอื่นก็ค่อนข้างต่ำกว่าภาคอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ยังขาดโอกาสอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับภาครัฐก็พยายาม
กำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาทั้งโดยมีนโยบายแก้ปัญหาเป็นการเฉพาะมีเรื่องของกฎหมายคือพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกลไกเฉพาะเพื่อขับเคลื่อนแก้ปัญหาเป็นกรณีพิเศษมีหน่วยงานต่างๆลงไปเป็นการเฉพาะครับในหลายส่วนในด้านการพัฒนาในด้านการศึกษาที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านั้นหลักการแก้ปัญหาที่สำคัญเนี่ยต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนของพี่น้องในพื้นที่เป็นหลักอันนี้ประการแรกเลยนะครับที่ต้องรับฟังอันที่สองนะครับมาตรการแนวทางต่างๆที่เข้าไปเนี่ยจะต้องไม่กระทบต่อหลักของวิถีชีวิตเรื่องของหลักศาสนาวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ต้องให้คนในพื้นที่ได้พร้อมยอมรับในสิ่งเหล่านั้นนะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องแนวทางดังกล่าวด้วยนะครับก็จะทำให้การในการมีความราบรื่นทั้งหมดเนี้ยการแก้ปัญหาในคงไม่ได้ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องทำหลายส่วนไปพร้อมกันหนึ่งคือดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยซึ่งเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่ต้องดูสองดูเรื่องของการพัฒนาที่จะต้องให้คนเหล่านั้นมีรายได้ชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นสามการมีส่วนร่วมครับที่เราพร้อมครับในฝ่ายรัฐเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ทางบุคคลผู้ที่เห็นต่างเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาเสนอความเห็นเข้ามาร่วมกับภาครัฐในการแก้ปัญหาได้เราถึงมีกระบวนการพูดคุยสันติสุขเกิดขึ้นที่จะรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนครับรวมทั้งแม้กระทั่งผู้ที่อยู่นอกประเทศหรือผู้ที่เคยมีความผิดถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเราก็พร้อมไปพูดคุยเพื่อรับฟังนำมาสู่การแก้ปัญหาร่วมกันนอกจากนี้ครับเรายังได้ปรับเรื่องของกฎหมายเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยให้ตรงกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็เยียวยาในบางเรื่องที่เกิดข้อผิดพลาดในอดีตอันนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็ต้องทำไปควบคู่กันหลายๆเรื่องครับก็หลักการสำคัญอย่างที่ทราบครับว่าเราใช้หลักของยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงวัฒนานี่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการแก้ปัญหานะครับขณะนี้โดยรวมครับต้องกล่าวว่าสถานการณ์เมื่อเทียบกับ20 ปีที่แล้วก็ดีขึ้นมากแต่ไงก็ตามก็ยังไม่ถึงจุดที่เราพึงพอใจครับก็ยังมีเหตุความรุนแรงยังมีจุดที่ยังไม่ได้ข้อสรุปร่วมกันในการแก้ปัญหาเรื่องกระบวนการพูดคุยซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็ต้องสานต่อครับแล้วก็พยายามแล้วก็ใช้เวลาใช้ความพยายามเน้นการมีส่วนร่วมเปิดกว้างในการรับฟังนะครับแต่ขอย้ำว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งด้านศาสนาอันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่น้องในภาคอื่นด้วยเป็นเรื่องของอาจจะรู้สึกว่าเป็นมีความแตกต่างแล้วภาครัฐดำเนินการไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตเรื่องศาสนาเนี่ยเรามีประเทศไทยเรามีสิทธิเสรีภาพทุกศาสนาได้รับการดูแลได้รับการบรรลุเท่าเทียมกันนะครับอย่างเหมาะสมไม่มีข้อห้ามใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเรียนความเข้าใจนะครับต้องใช้ความพยายามครับแล้วก็เข้าใจของความต้องการคนในพื้นที่แล้วก็พร้อมรับฟังความเห็นต่างนำมาสู่การแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริงครับค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริงๆนะคะคราวนี้อาจอยากจะให้ทางท่านเลขาธิการช่วยเพิ่มอีกนิดนึงของเรื่องกระบวนการพูดคุยในตอนนี้นะคะว่ามีพัฒนาการมีความคืบหน้าไปเป็นในทิศทางอย่างไรบ้างแล้วคะครับก็เรื่องกระบวนการพูดคุยสันติสุขเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายหลักในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนอกจากเรื่องของการดูแลความปลอดภัยมั่นคงพัฒนาการศึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแล้วเนี่ยเรื่องของกระบวนการพูดคุยเป็นหนึ่งใน 6-7 ประเด็นครับที่ดำเนินการเป็นการเฉพาะนะครับขณะนี้ล่าสุดเลยเนี่ยทางรัฐบาลชุดปัจจุบันก็ได้ตั้งคณะพูดคุยขึ้นมาแล้วครับที่จะสานต่อกระบวนการพูดคุยให้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับก็เราหลักการคือเราต้องการพูดคุยกับทุกกลุ่มนะที่มีความเห็นต่างเพื่อนำมาสู่การหาทางออกร่วมกันแต่เราก็จะขอความร่วมมือครับว่าถ้ากลุ่มที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยขอได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเข้ามาสู่กระบวนการพูดคุยใช้วิธีการทางการเมืองในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เป็นผลดีต่อพี่น้องในพื้นที่เองและเป็นผลดีต่อบรรยากาศอื่นๆในพื้นที่ด้วยนะครับที่จะทำให้เกิดบรรยากาศสันติสุขเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เราจะสานต่อในเรื่องนี้แล้วก็จะขับเคลื่อนอย่างเต็มรูปแบบในภายใน 1-2 เดือนข้างหน้าเนี่ยครับสิ่งที่จะทำในโอกาสแรกทราบจากหัวหน้าคณะพูดคุยคือเน้นการรับฟังความเห็นจากประชาชนในพื้นที่เป็นลำดับแรกก่อนหลังจากนั้นก็จะค่อยๆไปคุยกับกลุ่มต่างๆที่มีความเห็นต่างครับเพื่อจะมาสรุปปัญหาที่หาทางออกที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการทำงานของท่านหัวหน้าคณะผู้คุยคนใหม่ขออนุญาตเอ่ยนามครับก็ท่านได้รับแต่งตั้งจากท่านนายกคือท่านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสีตาครับท่านเป็นอดีตเลขาธิการสมช.แต่ก็เข้าใจปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างดีครับก็จะทำหน้าที่ในเรื่องดังกล่าวถือ
ตัวท่านก็ได้คุกคีกันเรื่องนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วด้วยนะคะ ครับ ค่ะก็จริงๆแล้วเรื่องภายในประเทศค่อนข้างมีหลายประเด็น เดี๋ยวขออนุญาตไปอีกประเด็นหนึ่งที่นอกเหนือจากในพื้นที่3จังหวัดแล้วนะก็ยังเป็นอีกเรื่องที่ถือว่าน่าจะสำคัญนะคะก็คือเรื่องของผู้หลบหนีเข้าเมืองนะคะและรวมถึงในเรื่องของตอนนี้ที่เราได้ให้เรื่องของสัญชาติใช่ไหมคะแล้วก็แก้ปัญหาต่อคนไร้รัฐนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันถือว่าหลายเรื่องเนี่ยคลี่คลายหรือว่าช่วยบรรเทาปัญหาไปได้อยากให้ท่านเล่าเรื่องนี้ให้ทางท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะครับก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าผมคิดว่าหลายท่านประชาชนพี่น้องอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนในบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องแยกกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ให้ดีครับว่าเป็นกลุ่มใดบ้างนะครับกลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มที่เราได้ยินข่าวเป็นประจำคือกลุ่มคนไร้รัฐไร้สัญชาติที่มาที่ไปของคนกลุ่มนี้จริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านแต่เพียงแต่ว่าเขาอพยพเข้ามานานมากแล้วตั้งแต่อาจจะ 5-60 ปีที่แล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยด้วยสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านมีความไม่สงบเขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถกลับประเทศต้นทางได้ก็มีอยู่ในประเทศไทยได้รับการผ่อนผันอยู่ชั่วคราวตามหลักมนุษยธรรมมาอย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้มีการทำทะเบียนเนื่องจากพี่น้องเหล่านี้ก็มีลูกมีหลานเกิดขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยอยู่นะครับก็อยู่ในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทำทะเบียนประวัติไว้แล้วต่อมาเมื่อเราเห็นว่ากลุ่มเหล่านี้ครับได้ทำคุณประโยชน์กับประเทศไทยอยู่อย่างในประเทศไทยอย่างเรียกว่าเข้ากับพี่น้องสังคมคนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีบุตรมีหลานเกิดขึ้นบุตรหลานหลายคนก็เรียนหนังสือในเมืองไทยไม่รู้จักประเทศต้นทางแล้วในเชิงความมั่นคงเรียนว่าในมิตินี้ครับเรามองมิติเรื่องของความมั่นคงของมนุษย์เป็นหลักการที่คนหนึ่งครับที่จะมาเดินทางมาจากประเทศต้นทางแล้วมาอยู่นานแล้วแต่จนไม่สามารถกลับประเทศต้นทางได้แต่ถ้าอยู่ไปโดยที่ไม่มีสาระอะไรเลยสิทธิก็ไม่ได้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นจุดเปราะบางครับที่จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะต้องหาทางออกบางอย่างที่ในเรื่องที่ไม่เหมาะสมได้ที่นำไปซึ่งการเอาตัวรอดเรื่องของการความจำเป็นนะฮะของเขาที่ต้องเอาตัวรอดนั้นการที่เรามีมาตรการนโยบายสำคัญอันหนึ่งคือการให้สถานะคนเหล่านี้เราในเชิงความมั่นคงเราถือว่าเป็นการดูแลเรื่องของความมั่นคงของมนุษย์ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยซึ่งมีชีวิตแบบไร้ทิศทางอยู่อย่างไม่มีเป้าหมายไม่มีสิทธิใดทั้งสิ้นเนี่ยได้รับการดูแลอย่างมั่นคงมากขึ้นการดูแลตรงนี้เองเนี่ยนำมาซึ่งความมั่นคงของมนุษย์ในเชิงของวิถีความมั่นคงนะครับการมีความมั่นคงตรงนี้นำไปซึ่งภาพรวมตีต่อความมั่นคงชาติในภาพรวมด้วยเพราะการที่คนเหล่านี้ได้รับสถานะอยู่ถาวรแล้วก็มีสิทธิต่างๆที่ดีมากขึ้นเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็หลายเรื่องทำประโยชน์กับประเทศไทยการที่คนเหล่านี้อยู่อย่างมั่นคงทำประโยชน์กับประเทศไทยเนี่ยเราประเมินแล้วในเชิงความมั่นคงเนี่ยเป็นผลดีต่อความมั่นคงมากกว่าลูกหลานที่เกิดขึ้นก็เป็นคนไทยเป็นเรียกว่าอยู่ในแผ่นดินไทยอยู่แล้วแล้วก็มีความผูกพันกับประเทศไทยนะครับตรงนี้เองก็ถือเป็นจุดดีที่จะทำให้คนเหล่านี้ครับสามารถมีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนนะครับเป็นผลดีในเชิงความมั่นคงของมนุษย์และก็ส่งผลดีต่อความมั่นคงของภาพรวมแต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าทุกกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเฉพาะที่เราที่ว่าเข้ามานานมากแล้วก็ได้มีการจัดการอย่างที่นำเรียนไปแต่ถ้าเป็นบางกลุ่มที่เพิ่งเข้ามาทีหลังแล้วก็เป็นกลุ่มหลบหนีเข้าเมืองทั่วไปเนี่ยในจุดนี้เองเนี่ยเราก็ยังคงใช้มาตรการในเรื่องของพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองในการดำเนินการอยู่นะครับในการถ้าเข้ามาแล้วรู้ที่มาที่ไปเราก็ดำเนินการส่งกลับตามกฎหมายว่าคนเข้าเมืองแต่ถ้าบางกลุ่มที่หนีภัยสงครามมาหนีภัยความขัดแย้งประเทศไทยก็ยึดหลักสิทธิมนุษยชนครับจะดูแลคนเหล่านั้นตามหลักมนุษยธรรมเราจะไม่ส่งกลับคนเหล่านั้นไปที่ประเทศต้นทางที่มีภัยอันตรายอันนี้เป็นหลักที่เรายึดตามกฎหมายระหว่างประเทศนะครับหลายท่านคงจำได้ว่าตรงบริเวณชายแดนของเราเนี่ยมีกลุ่มผู้หนีภัยการสู้รบมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจากเมียนมาแล้วก็มีกลุ่มโรฮิงญาอีกหลายกลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ที่เข้ามาเราก็ดูแลตามหลักมนุษยธรรมเรายังไม่ส่งกลับแต่ที่ผ่านมาเราก็มีการหาทางออกส่งไปประเทศที่3บ้างทั้งหมดนี้ยึดหลักความสมัครใจบางส่วนอยากต้องการส่งกลับเราก็ต้องยึดหลักความสมัครใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไงก็ตามตราบใดที่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านยังไม่สงบเนี่ยเราก็จะไม่ส่งไปให้เขาไปเผชิญภัยอันตรายนี่เรามีการดูแลอยู่นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ต้องแยกกลุ่มเป้าหมายครับกลุ่มผิดกฎหมายที่ส่งกลับได้ก็ส่งกลับกลุ่มที่ไม่สามารถส่งกลับได้ด้วยภัยอันตรายก็ดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชนกลุ่มไหนที่อยู่มานานอย่างที่เรียนไปกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เนี่ยมีความเรียกว่าแนบแน่นอยู่ประเทศไทยอย่าง
เชื่อมโยงกับสังคมได้อย่างดีแล้วเนี่ยก็อยู่ในประเทศไทยอย่างถาวรได้รับ ค่ะ สถานะและสิทธิ ซึ่งเรื่องนี้เองครับทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทบาทของสมชนะครับเราก็ได้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะร่วมกันพิจารณากำหนดมาตรการดำเนินการนำเสนอสภาความมั่นคงครับออกมาเป็นมติต่างๆ ที่ทุกท่านได้รับทราบกัน เรื่องของหลักเกณฑ์การกำหนดสถานะบุคคล เรื่องของนโยบายแนวทางต่อผู้หนีภัยความไม่สงบผู้หนีภัยการสู้รบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็มาจากมติสภาความมั่นคงครับ ค่ะ ที่เราทำงานอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ได้นำแนวทางเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติครับ ค่ะค่ะต้องขอบคุณท่านเลขามากจริงๆ ยังมีอีกหลายคำถามนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้ขอเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับในตอนนี้นะคะก็คือจริงๆ ท่านพูดมาแล้วล่ะค่ะเรื่องของสิทธิมนุษยชนมนุษยธรรมนะกับความมั่นคงไปด้วยกันได้ไหมคะ ก็เรื่องสิทธิมนุษยชนกับความมั่นคงเนี่ยถ้าดูจากเนื้อหาของมันเนี่ยนะครับดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่นะครับคืออย่างนี้ครับถ้าเรื่องใดที่เราต้องการเข้มเรื่องความมั่นคงเนี่ยในบางครั้งเราต้องมีมาตรการบางอย่างออกมา ซึ่งบางมาตรการบางอย่างเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไปล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพด้วยความจำเป็นนะด้วยเหตุผลจำเป็นที่จะต้องควบคุมสถานการณ์ให้เรียกว่ายับยั้งสถานการณ์เนี่ยก็ทำให้ต้องไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ก็จะดูไปละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับขณะเดียวกันเรื่องของสิทธิมนุษยชนเองเนี่ยก็มีความสำคัญ ค่ะ เพราะสิทธิมนุษยชนเนี่ยเชื่อมโยงกับเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ทางความมั่นคงก็ต้องตระหนักเช่นเดียวกันเพราะจะโยงเรื่องความมั่นคงของมนุษย์ด้วยงั้นทั้งสองส่วนนี้ต้องมีความสมดุล เราจะทำยังไงให้เกิดความสมดุลนะครับในบางเรื่องที่เป็นมาตรการด้านความมั่นคงเนี่ยเราคงทำเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อยับยั้งสถานการณ์แล้วเมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็ต้องปรับตรงนั้นออกไปขณะเดียวกันครับด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับเราก็ยึดหลักอย่างเข้มข้นครับที่จะดูแลคนเหล่านั้นให้ได้รับการดูแลเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ได้รับสิทธิต่างๆ อย่างเหมาะสม อันนี้ก็มีการดูแลให้สมดุลกับเรื่องความมั่นคง ภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นจากการดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็เป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญ ถ้าในเวทีระหว่างประเทศเรามองว่าประเทศใดที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยประเทศนั้นก็จะถูกประณามหรือไม่ได้รับการยอมรับนะครับ อันนี้ถ้าเราปฏิบัติเรื่องสิทธิมนุษยชนดีๆเนี่ยเราได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ภาพลักษณ์ของประเทศก็เป็นเชิงบวก อันนี้ก็เป็นภาพดีในเรื่องความมั่นคงเช่นเดียวกัน ค่ะ มันมีมุมกลับกันด้วยนะฮะมันทั้งสองส่วนนี้ก็ต้องดูให้สมดุลกันอย่างเหมาะสมครับอย่างเรื่องของระหว่างความมั่นคงกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ ค่ะก็ถือว่าสมชก็พยายามสร้างความสมดุลในทุกมิติอย่างดีที่สุดใช่ไหมคะ ครับ ค่ะก็ต้องขอบคุณท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบ้างนะคะที่ท่านให้โอกาสมาในครั้งนี้ ก็ยังเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องเชิญท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในครั้งหน้า เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยยังมีประเด็นที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องของไทยกัมพูชานะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะทราบ ครับ ถึงเบื้องหลังของการทำงานของสมชด้วย หรือสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยนะคะงั้นโอกาสหน้าก็จะขออนุญาตเชิญท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อได้เล่าเรื่องนี้ให้กับทุกท่านฟังนะคะวันนี้ก็ขอบคุณท่านมากนะคะขอบคุณ ขอบ ค่ะ คุณครับสวัสดีครับ